ครับสวัสดีครับตอนนี้มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งครับที่สเปคค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับอยู่เทียบกับราคาเจ้าตัวนี้คือลุยสัน RD 45N นะครับสเปคก็คือด้านหน้าเป็นสปูตนะครับด้านข้างกับด้านหลังนะครับเป็นโรสวูดนะครับคอเป็นมะฮอกกานีนะครับแล้วก็ฟิงเกอร์บอร์ดเป็นโรสวูดนะครับให้ดูลายไม้นะครับเป็นลายไม้ที่สวยมากนะครับสีสวยลายสวยเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับราคานี่เป็นผมซื้อเลยนะไม่ต้องคิดมาก ราคานี้ 2,190 นะครับแล้วก็มีจัดส่งฟรีด้วยนะครับจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าบริการอื่นเพิ่มนะครับเก็บเงินไปทานได้แล้วก็มีของแถมเหมือนเดิมครับเป็นจูเนอร์แล้วก็ปิก2 อันแล้วก็กระเป๋านะครับคู่ตัวของเขาเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันนะครับเสียงตัวนี้ก็จะแบบใสๆกังวานหน่อยครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นให้ดูแบบเป็นพวกโซโล่แล้วกันครับจะได้ฟังชัดๆหน่อยจะเล่นพวกสาย6สาย5สาย4เงี้ยมันจะออกเสียงจะออกแบบกังวานหน่อยผมเล่นนะครับเสียงมันจะใสๆแล้วแบบเล่นแล้วแบบเพลินนะครับเล่นกังวานเจ้าลุยสัน RD 45N ด้วยนะครับเอาไว้ในทางเลือกพิจารณาว่ากีตาร์ราคาเท่านี้รวมส่งแล้วทุกอย่างเป็นเสร็จ 2,190 นะครับมีของแถมด้วยส่งถึงหน้าบ้านนะครับถ้าสนใจนะครับก็สั่งที่เพจที่ไลน์ www.musicplan.co.th นะครับแล้วก็หรือไม่ก็สั่งทาง Lazada ก็ Shopee ก็ได้นะครับครับขอบคุณมากครับ